แซค ดิกสันผู้นำแห่งกลุ่ม WLF หนึ่งในกลุ่มผู้รอดชีวิตหลังการระบาดจากเชื้อรามรณะคอร์ดิเซปส์ด้วยรูปร่างกำยำที่สูงใหญ่ท่าทางหน้าเกรงขามบุคลิกเย็นชาและการตัดสินใจที่เด็ดขาดทำให้เขามีภาพลักษณ์ความเป็นผู้นำที่สูงมากเมื่อบวกกับแผนการของเขาที่มีส่วนทำให้กลุ่ม WLF สามารถยึดพื้นที่เมืองซีแอตเทิลจากหน่วยเฟดาได้สำเร็จยิ่งทำให้ผู้คนต่างยกย่องให้เขาเป็นผู้นำเพียงหนึ่งเดียวในการปกครองเมืองขนาดใหญ่อย่างซีแอตเทิลรวมถึงปกครองเหล่าสมาชิกของกลุ่มอีกหลายพันชีวิตอย่างไม่ต้องสงสัยแต่ใครจะรู้ละว่าเมื่อเวลาผ่านไปผู้นำที่ยิ่งใหญ่อย่างไอแซคผู้เป็นหนึ่งในจุดแข็งของกลุ่ม WLF จะกลับกลายมาเป็นหนึ่งในจุดอ่อนของกลุ่ม WLF ด้วยเช่นกันเหตุใดจึงเป็นเช่นนั้นคลิปนี้เราจึงจะชวนเพื่อนๆมาวิเคราะห์ถึงภาวะความเป็นผู้นำของไอแซค ดิกสันในฐานะผู้นำกลุ่ม WLF รวมถึงมาวิเคราะห์ในเชิงการเมืองการปกครองกันครับว่าทำไมกลุ่ม WLF ที่เป็นกลุ่มที่มีศักยภาพในทางการรบสูงถึงได้มีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นได้เช่นนี้เนื้อหาทั้งหมดในคลิปนี้จะเป็นการรวบรวมข้อมูลที่มีอยู่ในเกมมาบอกเล่าเชิงวิเคราะห์และจะอ้างอิงเฉพาะเนื้อหาที่อยู่ในเกมเท่านั้นไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวซีรีส์ The Last of Us ที่ฉายทาง HBO Max แต่อย่างใดแล้วก็ต้องย้ำด้วยครับว่าเนื้อหาในคลิปนี้มีการสปอยเนื้อเรื่องเกม The Last of Us Part 2 ด้วยผู้ปลุกปั่นจากกลุ่มแนวร่วมที่ทราบตัวแล้วบุคคลต่อไปนี้เป็นเป้าหมายระดับสูงสุดสำหรับการปฏิบัติการต่อต้านการก่อการร้ายใดๆของเราเอมม่า เพเทอร์สันคนของเถื่อนปลอมแปลงบัตรรับเสบียงยุยงปลุกปั่นเจสัน เพเทอร์สันคนของเถื่อนยุยงปลุกปั่นก่อการร้ายมาคัส วิลสันคนของเถื่อนก่อการร้ายลุยส์ ซานเชสคนของเถื่อนก่อการร้ายฮูโก้ กอนซาเลสเผยแพร่โฆษณาชวนเชื่อต่อต้านเฟรดาไอแซค ดิกสันฆาตกรรมเจ้าหน้าที่เฟรดาก่อการร้ายยุยงปลุกปั่นเช้าวันหนึ่งในปี 2020 ร้อยโท คาเมโล ทอร์เรสผู้บัญชาการศูนย์เฟดาประจำเมืองซีแอตเทิลรู้สึกไม่ค่อยสบายใจนักกับความวุ่นวายที่เกิดขึ้นระหว่างหน่วยของเขากับกลุ่มผู้ประท้วงในเมืองที่นับวันจะทวีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นจากการประท้วงกลับกลายมาเป็นการจลาจลและจนถึงตอนนี้แทบจะกลายเป็นสงครามกลางเมืองเข้าไปทุกทีโดยก่อนหน้านี้หน่วยเฟดาของเขาได้ทำการจับกลุ่มและสังหาร2แกนนำกลุ่มผู้ประท้วงได้แก่เอมม่าและเจสัน เพเทอร์สันคู่สามีภรรยาซึ่งเป็นหนึ่งในกลุ่มผู้ก่อตั้งและริเริ่มการเผยแพร่โฆษณาชวนเชื่อเพื่อให้ผู้คนในเมืองเกิดความรู้สึกต่อต้านหน่วยเฟดาขึ้นมาแต่การใช้ความรุนแรงขั้นเด็ดขาดในครั้งนั้นยิ่งเป็นเหมือนการราดน้ำมันลงบนกองไฟเมื่อข่าวการถูกสังหารของผู้ก่อตั้งกลุ่มได้เผยแพร่กระจายไปในวงกว้างแทนที่กลุ่มผู้ประท้วงจะสลายตัวแยกย้ายกันไปคนละทิศคนละทางกลับกันเหล่าผู้ประท้วงกลับมีสมาชิกเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากและได้ทำการตอบโต้เจ้าหน้าที่เฟดาด้วยความรุนแรงโหดร้ายมากกว่าที่เคยเป็นมาหนำซ้ำเมื่อผู้นำกลุ่มผู้ประท้วงคนใหม่ได้ทำการประกาศกล้าวว่าจะทำทุกวิถีทางเพื่อคนล้มหน่วยเฟดาให้จงได้ร้อยโท ทอร์เรสและทีมของเขาจึงต้องเผชิญกับการลบกับกลุ่มผู้ประท้วงที่ณตอนนี้ได้พัฒนาเป็นกลุ่มกบฏติดอาวุธไปแล้วทำให้การสู้รบในแต่ละครั้งมีความยากลำบากมากยิ่งขึ้นจนหน่วยเฟดาก็เริ่มสูญเสียพื้นที่ในการปกครองไปทีละส่วนรวมถึงกำลังพลในหน่วยก็บาดเจ็บล้มตายเป็นหลายชีวิตในท้ายที่สุดตัวร้อยโท ทอร์เรสในฐานะผู้บังคับบัญชาเองก็เริ่มยอมรับไกลๆแล้วว่าในสงครามครั้งนี้หน่วยเฟดาของเขาอาจจะถึงคราวพ่ายแพ้ก็เป็นได้บันทึกข้อความสุดท้ายสำหรับศูนย์บัญชาการเฟดาหัวข้อเขตกักกันซีแอตเทิลพ่ายแพ้เรียนร้อยเอกพอล ดักลาสเราได้ดำเนินการอย่างสุดความสามารถแล้วแต่เขตกักกันซีแอตเทิลกำลังจะพ่ายแพ้ต่อกลุ่มก่อการร้ายที่เรียกตัวเองว่าแนวร่วมปลดปล่อยแห่งวอชิงตันเราประเมินความสามารถของพวกมันต่ำไปและเสียจุดสำคัญต่างๆรอบเมืองแล้วเราได้ดำเนินการตามแผนฉุกเฉินและเตรียมการเพื่อการอพยพบุคคลสำคัญออกจากเขตกักกันภายใน24ชั่วโมงนับจากตอนนี้ผมตั้งใจจะอยู่ที่นี่จนกว่าเจ้าหน้าที่คนสุดท้ายจะหลบหนีไปได้สำเร็จขอให้บันทึกที่มีอยู่เป็นหลักฐานว่าผมได้ดูแลเมืองแห่งนี้และประชาชนอย่างสุดความสามารถแล้วบัดนี้พวกเขาได้ถูกปลดปล่อยจากเรา
และอยู่ภายใต้ความกรุณาของกลุ่มแนวร่วมแล้วมาดูกันว่าพวกมันจะต้องจัดการกับความขัดแย้งภายในกลุ่มของตัวเองรวมทั้งยังต้องเผชิญหน้ากับพวกทางศาสนาที่สุดแล้วจะต้องมีกลุ่มอื่นเข้ามาตัดสินว่าพวกมันจะต้องรับผิดชอบต่อแนวคิดที่ผิดพลาดของพวกมันเองหากผมมีชีวิตรอดจนได้เห็นวันนั้นก็คงดีร้อยโทคาเมโล ทอร์เรสเมื่อสิ้นเสียงกระสุนนัดสุดท้ายเหล่ากลุ่มกบฏติดอาวุธ WLF ได้เข้าพิชิตหน่วยเฟดาและยึดครองเมืองซีแอตเทิลได้สำเร็จทำให้การเข้าโจมตีในครั้งนี้ส่งผลให้ชื่อเสียงของกลุ่มกบฏ WLF ได้รับการสรรเสริญแซ่ซ้องไปทั่วเมืองว่าต่อจากนี้ไปเขี้ยวเล็บของพวกเขาจะไม่ใช่แค่ใบปิดเพื่อการโฆษณาอีกต่อไปแล้ว Washington Liberation Front หรือในชื่อภาษาไทยว่ากลุ่มแนวร่วมปลดปล่อยแห่งวอชิงตันที่มีอักษรย่อว่า WLF ซึ่งพอเขียนเป็นตัวย่อก็จะละไม้คล้ายกับคำว่า Wolf ที่หมายถึงหมาป่าและณตอนนี้ Wolf ได้กลายเป็นหมาป่าแยกเขี้ยวที่มีความดุร้ายมากพอที่จะกำจัดหน่วยเฟดดาทหารที่เพียบพร้อมด้วยยุทโธปกรณ์ให้เละเทะสิ้นท่าได้อย่างไม่ยากเย็นชื่อของไอแซค ดิกสันผู้นำแห่งกลุ่ม WLF จึงเป็นชื่อที่ผู้คนย่านซีแอตเทิลต่างเรียกขานด้วยความยำเกรงเขาคือคนที่พิสูจน์แล้วว่าความโหดและความรุนแรงของเขาคือของจริงในทางกลับกันตัวเขาก็ได้กลายเป็นผู้นำคนใหม่ของเมืองซีแอตเทิลผู้เป็นดั่งความหวังของผู้คนในเมืองเปรียบเสมือนแสงนำทางที่จะนำพาชาวเมืองไปสู่ยุคที่ดีกว่าหลังจากกลุ่มกบฏติดอาวุธอย่าง WLF สามารถยึดครองเมืองซีแอตเทิลได้สำเร็จขั้นตอนการดำเนินการในฐานะกลุ่มผู้ปกครองเมืองก็เริ่มต้นขึ้นโดยในช่วงแรกทุกอย่างก็ดูจะราบรื่นไปได้ด้วยดีแต่ข้อเท็จจริงอย่างหนึ่งที่ทางกลุ่มไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ก็คือการบริหารจัดการทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดให้เพียงพอกับอีกหลายพันชีวิตที่ต้องรับผิดชอบดูแลและด้วยเมืองซีแอตเทิลที่มีขนาดใหญ่มากทำให้การจัดส่งเสบียงและการจัดกำลังดูแลยังคงเป็นปัจจัยแง่ลบที่ต้องเร่งแก้ไขดังนั้นแล้วทางกลุ่ม WLF ภายใต้การนำของไอแซคจึงได้ดำเนินการปรับปรุงรูปแบบการปกครองเข้าสู่การปกครองศูนย์รวมอำนาจแบบเบ็ดเสร็จกล่าวคือทางกลุ่มได้ทยอยย้ายหน่วยย่อยต่างๆเช่นหน่วยที่ตั้งอยู่ในโรงแรมเซเลเวนาและหน่วยที่ตั้งอยู่โรงพยาบาลเลคฮิลล์ซีแอตเทิลให้เข้ามารวมอยู่ในสนามซาววิลซึ่งเป็นสถานที่ที่ทางกลุ่ม WLF ได้ทำการเคลียร์พื้นที่เพื่อวางระบบน้ำและไฟฟ้าเพื่อการดำรงชีพไว้เรียบร้อยแล้วนอกเหนือจากนั้นภายในสนามกีฬายังมีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กโรงอาหารขนาดใหญ่ร้านค้าเรือนเกษตรลานซักล้างศูนย์ฝึกสุนัขสนามยิงปืนและโรงเก็บอาวุธเรียกได้ว่าครบครันสำหรับชีวิตความเป็นอยู่สามารถป้องกันการบุกรุกจากศัตรูภายนอกได้อย่างดีเยี่ยมส่วนในแง่ของกำลังพลหลังเหตุการณ์การต่อสู้กับหน่วยเฟดาแม้ว่ากลุ่ม WLF จะเป็นฝ่ายได้รับชัยชนะแต่ก็ต้องสูญเสียกำลังพลไปเป็นจำนวนมากเช่นกันดังนั้นในช่วงต้นไอแซคจึงยังมีนโยบายในการรับไพร่พลใหม่ๆเข้ามาเติมอยู่เสมอโดยส่วนหนึ่งก็รับสมัครทหารอาสาจากผู้อยู่อาศัยเดิมอีกส่วนหนึ่งก็มาจากการรับผู้อพยพเข้ามาใหม่และหากผู้อพยพที่ว่านี้มีแววดีทางการทหารก็จะนำไปฝึกต่อเป็นทหารประจำการต่อไปดังเช่นที่เห็นได้จากตัวละครแอบบี้และพรรคพวกที่ทำการอพยพย้ายมาจากกลุ่มไฟในสมัยวัยรุ่นนั่นเองในด้านการปกครองของกลุ่ม WLF ด้วยความที่ไอแซคเป็นผู้นำกลุ่มที่ใช้ความรุนแรงทำการก่อกบฏและต่อสู้ช่วงชิงชัยชนะมาจากหน่วยเฟดาทำให้เมื่อถึงคราวที่เขาต้องเป็นผู้นำเองก็ไม่แปลกที่เขาจะต้องระแวดระวังว่าจะมีคนคิดก่อการกบฏเช่นเดียวกับที่เขาเคยทำมาก่อนและด้วยความระแวดระวังที่ว่านี้ก็คงฝังหัวไอแซคอยู่ไม่ใช่น้อยทำให้เขายิ่งต้องเข้มงวดและมีความรัดกุมให้มากกว่าเดิมกฎกลุ่มแนวร่วมปลดปล่อยแห่งวอชิงตันที่ต้องปฏิบัติตาม 1. ต้องปฏิบัติตามคำสั่งจากทหารของกลุ่มแนวร่วม 2. ผู้ที่มีส่วนร่วมกับเฟดาจะถูกประหาร 3. ต้องขออนุญาตในการออกจากพื้นที่ 4. ห้ามออกจากเคหสถานในเวลาค่ำคืนจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงกฎระเบียบนับเป็นเรื่องปกติของการอยู่ร่วมกันเป็นกลุ่มแต่ความเข้มงวดของการใช้กฎระเบียบต่างหากที่ทำให้เกิดความแตกต่างระหว่างความอึดอัดใจกับความปกติสุขสำหรับในแง่มุมของผู้อยู่อาศัยทั่วไปในเมืองซีแอตเทิลพวกเขามองว่ากฎระเบียบพวกนี้
ค่อนข้างไปในทางสร้างความไม่สบายใจและบีบคั้นกับพวกเขามากกว่าในหลายกรณีคนที่ละเมิดกฎดังกล่าวนี้จะถูกประหารอย่างโหดเหี้ยมอย่างเช่นกรณีที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วในหมู่บ้านฮิลเคสที่ชาวบ้านและผู้นำหมู่บ้านกลัวกฎระเบียบของกลุ่ม WLF จนเกิดความขัดแย้งและทำร้ายกันเองซ้ำร้ายไปกว่านั้นหากกลุ่ม WLF พบผู้ใดที่แสดงความเห็นต่างหรือมีข้อขัดแย้งกับทางกลุ่มพวกเขาและเธอเหล่านั้นจะถูกปฏิบัติอย่างไร้ความปราณีซึ่งว่ากันว่าในยุคของไอแซค ดิกสันที่เป็นผู้นำนี้มีความเลวร้ายยิ่งกว่ายุคสมัยที่ถูกปกครองด้วยหน่วยเฟดาเสียอีกดังนั้นคำกล่าวที่ว่าหนีเสือปะจระเข้สำหรับชาวซีแอตเทิลในยุคนั้นก็นับว่าไม่เกินความจริงทั้งหมดจึงสามารถสรุปได้ว่ากลุ่ม WLF ภายใต้การนำของไอแซค ดิกสันที่มีการปกครองผู้นำเผด็จการตัวผู้นำอย่างไอแซคจะมีอำนาจอย่างเบ็ดเสร็จในทุกๆเรื่องผู้นำเองสามารถสั่งการให้คุณให้โทษผู้อื่นได้และแน่นอนว่าผู้ใดที่เห็นต่างและเห็นแย้งกับที่เขากำหนดจะต้องถูกดำเนินการลงโทษขั้นเด็ดขาดและนั่นก็อาจจะเป็นสาเหตุของรอยแตกร้าวเล็กๆภายในกลุ่ม WLF ในอนาคตข้างหน้าสักวันใดวันหนึ่งสำหรับกลุ่ม WLF แล้วการมีอยู่ของกลุ่มคนข้างศาสนาเซราไฟต์นับว่าเป็นเรื่องที่คุ้นหูกันอยู่แล้วนั่นก็เพราะว่ากลุ่มเซราไฟต์มีมาอยู่ก่อนหน้านี้แล้วตั้งแต่สมัยหน่วยเฟดายังปกครองเมืองซีแอตเทิลอยู่เพียงแต่ว่าในยุคนั้นเองหน่วยเฟดายังมองว่ายังไม่ถึงขั้นอยู่ในสถานะความเป็นอันตรายและมีความน่าเป็นกังวลใจถึงขนาดนั้นทางหน่วยเลยทำแค่เพียงการจับตาเฝ้าระวังและยังปล่อยให้การมีอยู่ของกลุ่มเซราไฟต์มีต่อไปได้เรื่อยๆพอมาในยุคสมัยของกลุ่ม WLF ที่เข้ามาปกครองเมืองความสัมพันธ์ระหว่างกลุ่ม WLF และกลุ่มเซราไฟต์ที่แต่เดิมต่างคนต่างอยู่ก็กลับเริ่มมามีความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆในเขตพื้นที่ทับซ้อนเหตุผลก็เพียงแค่การแย่งชิงพื้นที่หรือการก้าวล่วงพื้นที่ของกันและกันเท่านั้นแต่ก็ยังไม่ถึงขั้นที่ต่างฝ่ายต่างจ้องจะทำลายล้างกันอย่างเช่นในยุคหลังจนถึงจุดหนึ่งกลุ่มเซราไฟต์ก็ได้ถูกเพิ่มเลเวลกลายมาเป็นศัตรูสำคัญของกลุ่ม WLF อันเนื่องมาจากการเผยแพร่ลัทธิความเชื่อของกลุ่มเซราไฟต์ที่เริ่มเข้ามามีอิทธิพลถึงในเขตการปกครองของกลุ่ม WLF หากลำพังแค่ความเชื่อนิดๆหน่อยๆผู้นำอย่างไอแซคก็คงไม่ให้ความใส่ใจมากนักแต่หากความเชื่อของกลุ่มเซราไฟต์ที่ว่านี้สามารถพูดได้ว่ามีอิทธิพลกับเหล่าสมาชิกของกลุ่ม WLF พอสมควรเลยทีเดียวในการวิเคราะห์เรื่องนี้เราต้องไม่ลืมว่าแต่เดิมคนในการปกครองของกลุ่ม WLF บางส่วนก็ไม่ได้พึงพอใจกับผู้นำเผด็จการจอมโหดอย่างไอแซคเท่าไหร่นักบางคนทำไปด้วยความกลัวการถูกลงโทษบางคนทำไปด้วยการรักษาสถานะในกลุ่มหรือบางคนก็เลือกที่จะทำตามคำสั่งเพียงเพื่อการแลกผลประโยชน์ซึ่งกันและกันเท่านั้นดังนั้นแล้วเมื่อความเชื่อที่ดูเป็นมิตรแนวคิดปราศจากสงครามและการหลุดพ้นที่แทบจะเป็นแนวคิดขั้วตรงข้ามกับไอแซคอย่างสิ้นเชิงผ่านเข้าหูสมาชิก WLF มาสักครั้งก็ไม่น่าแปลกใจนักที่คนฟังหากจิตใจไม่ได้เข้มแข็งเป็นทุนเดิมจะสามารถหลงเชื่อคล้อยตามได้ง่ายๆและที่น่าหวั่นวิตกสำหรับไอแซคก็คือปรากฏการณ์ที่ว่านี้มันได้เกิดขึ้นแล้วกับกลุ่ม WLF นั่นเองสิ่งหนึ่งที่ถือเป็นปัจจัยสำคัญที่ไม่ย่อหย่อนไปกว่าเรื่องอื่นๆในฐานะผู้นำการปกครองก็คือการไหลออกอย่างต่อเนื่องของกำลังพลไม่ว่าจะเป็นการบาดเจ็บล้มตายจากการสู้รบการหนีทัพและการย้ายกลุ่มโดยเฉพาะกลุ่มที่กำลังพลย้ายไปที่ว่านี้ก็ดันกลายเป็นกลุ่มฝ่ายศัตรูที่กำลังสู้รบกันอยู่นั่นสามารถสื่อได้ว่าผู้นำหรือตัวกลุ่มเองกำลังมีปัญหาภายในเกิดขึ้นอย่างแน่นอนต้องมีอะไรสักอย่างที่กำลังแตกร้าวภายในอยู่แน่ๆและเมื่อรอยแตกร้าวเกิดขึ้นแล้วการที่ใครสักคนจะทำให้แตกสลายก็ไม่ใช่เรื่องที่จะเป็นไปไม่ได้และตัวไอแซคเองก็ไม่ใช่ผู้นำที่จะประมาทเรื่องอะไรพวกนี้เขาย่อมประเมินแล้วว่าหากปล่อยให้เรื่องการรั่วไหลของกำลังพลเกิดขึ้นในลักษณะเดิมเช่นนี้สักวันหนึ่งสิ่งนี้จะต้องส่งผลต่อความแข็งแกร่งของกลุ่ม WLF และอำนาจการปกครองของเขาแน่ๆเขาจึงเริ่มทำการเพ่งเล็งกลุ่มเซราไฟต์ให้มากกว่าเดิมและหวังที่จะขุดรากถอนโคนกลุ่มเซราไฟต์ให้สิ้นซากในเร็ววันก่อนที่ทุกอย่างจะเสื่อมถอยจนเกินเยียวยาครั้งหนึ่งไอแซค ดิกสันเคยเป็นทั้งผู้นำแห่งความหวังและผู้นำทัพที่แข็งแกร่งที่ชาวเมืองซีแอตเทิลต่างไว้เนื้อเชื่อใจแต่แล้ววันหนึ่งตัวเขากลับทำให้ทุกคนผิดหวังประวัติศาสตร์เคยบอกไว้ครั้งแล้วครั้งเล่าว่า
เมื่อใดที่ประชาชนมอบอำนาจให้แก่ใครก็ตามอำนาจนั้นมักไม่เคยกลับคืนสู่ประชาชนอีกเลยสิ่งที่ผู้นำอย่างไอแซคได้ทำไปทั้งหมดหากมองในแง่ดีก็คือการปกป้องผู้คนโดยการใช้กฎระเบียบและข้อบังคับและการที่มีบทลงโทษขั้นเด็ดขาดก็เพื่อป้องปรามไม่ให้มีใครคิดอยากลองของกระทำมันอีกแต่มนุษย์เองก็ยังคงเป็นมนุษย์เมื่อถูกบีบก็จะรู้สึกอึดอัดและอยากคลายออกแต่พอคลายออกมากเกินไปก็จะวุ่นวายไม่เป็นระเบียบคนที่จะเป็นผู้นำที่ดีได้จึงจำเป็นจะต้องใช้อำนาจในการบีบและคลายให้เหมาะสมไม่ตึงและย่อหย่อนมากเกินไปแล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าผู้นำอย่างไอแซคเขาดีหรือไม่ดียังไงและถ้าเขายังอยู่ต่อเพื่อนๆคิดว่ากลุ่ม WLF จะเป็นยังไงต่อก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันมาได้นะครับและสุดท้ายนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามช่องครอบครัวเล่นเกมของพวกเราไว้ด้วยเรายังมีเรื่องราวเล่าเชิงสารคดีเกี่ยวกับเกมให้ฟังกันอีกแล้วฝากสนับสนุนช่องด้วยการกดสั่งซื้อสินค้าผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้แล้วก็แชร์เพื่อนๆให้มาดูด้วยกันนะครับสุดท้ายก็ขอขอบคุณความคิดเห็นของทุกท่านมากๆครับผมสัญญาว่าจะทำการพัฒนางานให้ออกมาดีขึ้นเรื่อยๆเอาละครับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ We're going to use it to mask our approach. You two are going to lead the first wave. Pick your squads. Start prepping. I want Owen. When are he and Danny getting back? Who talked, Nora? No secrets between the Salt Lake crew, huh?